วัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆถักกระเป๋าโทสแบบต่อดอกลายดอกไม้สวยๆใบขนาดใหญ่จุของได้เยอะมากค่ะจะหิ้วแบบนี้ก็ได้หรือจะสะพายไหล่ก็ได้ใช้งานสะดวกมากเลยค่ะเราใช้เชือกฟอกขนาด2มิลกับเข็มขนาด3มิลในการทำงานค่ะเรามาเริ่มจากการทำแผ่นสี่เหลี่ยมลายดอกไม้กันนะคะเริ่มด้วยการทำเมจิกริงทำเงื่อนล็อกไหมไว้ แล้วก็ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปในห่วงทั้งหมด8ครั้งค่ะพอครบแล้วก็ดึงไหมกระชับวงแหวนเข้ามาแต่ยังไม่ต้องแน่นมากนะคะตอนจบรอบจะได้แทงเข็มไม่ยากค่ะแล้วก็ทำเลื่อนห่วงจบรอบได้เลยค่ะในจังหวะนี้เราก็สามารถดึงไหมเพื่อกระชับวงแหวนให้แน่นได้เลยค่ะต่อไปรอบที่2ขึ้นต้นด้วยโซ่3อันนี้นับเป็นหลักแรกได้เลยนะคะ แล้วก็ทำดับเบิลโครเชต์2 ครั้งลงไปตรงตำแหน่งที่เราขึ้นโซ่ไว้ค่ะเราก็ได้มาทั้งหมด3 หลักนะคะตรงจุดนี้แล้วตามด้วยโซ่1อันนี้นับเป็น1เซตนะคะหลักถัดไปก็ให้ทำดับเบิลโครเชต์3 ครั้งลงไปในหลักเดียวกันค่ะแบบนี้นะคะค่ะแล้วก็ตามด้วยโซ่1เหมือนเดิมทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนครบรอบทุกหลักค่ะก็จะได้มาทั้งหมด8เซตด้วยกันนะคะ พอครบแล้วก็ทำเลื่อนห่วงเข้าไปที่หลักแรกเพื่อจบรอบได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตัดไหมได้เลย เราจะเปลี่ยนเป็นไหมอีกสีหนึ่งค่ะ ในรอบที่3ให้เริ่มตรงตำแหน่งช่องว่างที่เราทำโซ่1ไว้ก่อนหน้านะคะ ซึ่งเราจะเริ่มที่ช่องว่างไหนก่อนก็ได้ค่ะ ทำดับเบิลโครเชต์ลงไป2 ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยโซ่อีก2โซ่ แล้วก็ทำดับเบิลโครเชต์อีก2 ครั้งลงไปตรงช่องว่างเดิมค่ะตามด้วยโซ่1อันนี้นับเป็น1เซตนะคะทำเหมือนเดิมค่ะลงไปในช่องว่างถัดไปดับเบิลโครเชต์2 ครั้งต่อด้วยโซ่2ดับเบิลโครเชต์อีก2 ครั้งลงไปที่เดิมตามด้วยโซ่1ค่ะทำแบบนี้ไปจนครบรอบเลยนะคะจะได้มาทั้งหมด8เซตเหมือนเดิมค่ะพอครบแล้วก็เลื่อนห่วงจบรอบ จากนั้นก็ทำเลื่อนห่วงเพิ่มมาอีก2 หลักเพื่อที่จะขยับ
มาตรงตำแหน่งที่เป็นช่องว่างตรงนี้นะคะ รอบที่ 4 ขึ้นต้นด้วยโซ่ 3 อันนี้นับเป็นหลักแรกนะคะ แล้วก็ทำดับเบิลโครเชต์ลงไปที่ตำแหน่งเดิมตรงช่องว่างเดิมค่ะ อีก 5 ครั้ง ก็จะได้มาทั้งหมด 6 หลักค่ะ แล้วก็ตามด้วยโซ่ 1 อันนี้ 1 เซตนะคะ ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ดับเบิลโครเชต์6 ครั้ง ลงไปในช่องว่างถัดไปค่ะ ตามด้วยโซ่ 1 ค่ะ ทำซ้ำแบบนี้ไปจนรอบเลยนะคะ พอครบแล้วก็ทำเลื่อนห่วงจบรอบได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตัดไหม เราจะทำการเปลี่ยนสีไหมอีกครั้งหนึ่งค่ะ รอบถัดไปเราจะเริ่มตรงตำแหน่งดับเบิลโครเชต์หลักริมสุดของกลุ่มตรงนี้นะคะทำเงื่อนล็อกไหมไว้ แล้วก็ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปทั้งหมด 6 ครั้ง หลักละ 1 ครั้งค่ะ ค่ะ จากนั้นหลักถัดไปให้แทงเข็มลงไปตรงช่องว่างตรงนี้นะคะ ดึงไหมขึ้นมาแล้วทำซิงเกิลโครเชต์ขอเรียกแบบนี้ว่าแบบลองซิงเกิลโครเชต์นะคะ จากนั้นก็ทำซิงเกิลโครเชต์แบบธรรมดาเหมือนเดิมไปอีก 6 ครั้งค่ะ หลักละ 1 ครั้งนะคะ แล้วก็ตามด้วยแบบลองซิงเกิลโครเชต์ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนครบรอบเลยค่ะ ค่ะ พอครบรอบแล้วก็ทำเลื่อนห่วงจบรอบได้เลยค่ะ ต่อไปรอบที่ 6 ขึ้นต้นด้วยโซ่ 1 หลักแรกให้ทำ half double crochet ลงไปตรงตำแหน่งที่เราเลื่อนห่วงเอาไว้ค่ะ นับเป็นหลักแรกนะคะ จากนั้นทำ single crochet อีก 2 หลัก ตามด้วย half double crochet อีก 1 ครั้งในหลักถัดไป ตามด้วย double crochet อีก 1 ครั้ง หลักถัดไปเป็น triple crochet ก็คือการพันหัวเข็ม 2 ครั้งแบบนี้นะคะ ดึงลอดห่วงมาทีละ 2 ห่วงค่ะ หลักถัดไปเป็น double triple ก็คือการพันหัวเข็ม 3 ครั้ง แล้วก็ดึงไหมลอดห่วงมาทีละ 2 ห่วงแบบนี้ค่ะ ตามด้วยโซ่ 3 ครั้ง 1 2 3 แล้วก็ทำ double trouble ก็คือพันหัวเข็ม 3 รอบ ลงไปที่ตำแหน่งเดิมอีก 1 ครั้ง
ค่ะ หลักถัดไปก็ทำ Treble Crochet อีก1 ครั้ง ก็คือการพันหัวเข็ม2 รอบนะคะ หลักถัดไปเป็น Double Crochet ค่ะ1 ครั้ง ต่อด้วย Half Double Crochet อีก1 ครั้ง แล้วก็ตามด้วย Single Crochet 2 ครั้ง ต่อด้วย Half Double Crochet อีก1 ครั้ง แล้วก็จบด้วย Single Crochet อีก1 ครั้ง เราก็จะได้เป็นมุมเหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้นับเป็น1 เซตค่ะ รอบนี้จะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง ก็ให้ดูตามแพทเทิร์นที่แม่นกเขียนไว้ให้ด้านบนก็จะสะดวกขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ทำตามแพทเทิร์นเดิมไปจนรอบเลยค่ะ พอครบรอบก็ทำเลื่อนห่วงจบรอบได้เลยค่ะ ต่อไปรอบสุดท้ายขึ้นต้นด้วยโซ่2 ตรงส่วนที่เป็นแนวตรงให้ทำดับเบิลโครเชต์หลักละ1 ครั้งไปจนถึงตรงหัวมุมค่ะ พอถึงตรงหัวมุมเราจะทำดับเบิลโครเชต์3 ครั้งลงไปตรงช่องว่างตรงหัวมุมนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วตามด้วยโซ่2 ครั้ง แล้วก็ทำดับเบิลโครเชต์ซ้ำลงไปที่ช่องว่างเดิมอีก3 ครั้งค่ะ ค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำซ้ำในรูปแบบเดิมไปจนครบรอบเลยค่ะ พอครบรอบก็ตัดไหม แล้วก็ใช้เข็มเก็บงานให้เรียบร้อยแบบนี้ได้เลยค่ะ เราก็จะได้แผ่นสี่เหลี่ยมลายดอกไม้ออกมาสวยงามแบบนี้ค่ะ ให้ทำขึ้นมาทั้งหมด12 ชิ้นค่ะ เราจะใช้ด้านละ6 ชิ้นนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อแผ่นกันค่ะ ให้เริ่มจากตำแหน่งหัวมุม ตรงตำแหน่งนี้ค่ะ โดยแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านหลังของ2 แผ่นที่ติดกันค่ะ
แบบนี้นะคะนี่ค่ะแทงเข้าไปที่ห่วงหลังของแผ่นแรกแล้วก็ทะลุไปที่ห่วงติดกันของอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็ทำการเลื่อนห่วงค่ะนี่ค่ะแบบนี้นะคะห่วงหลังของแผ่นแรกแล้วก็ห่วงที่ติดกันของอีกแผ่นหนึ่งค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนสุดแผ่นเลยค่ะก็จะได้รอยต่อออกมาเป็นสันสวยงามแบบนี้ค่ะทำไปจนสุดอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ พอสุดแผ่นของคู่แรกแล้ว เราก็มาเชื่อมต่อกับคู่ใหม่ด้วยวิธีแบบเดิมได้เลยนะคะ เราจะเริ่มที่ตำแหน่งหัวมุมเสมอค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อแบบแนวตรงนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อไปตรงบริเวณที่เป็นจุดตัดกัน ก็ให้ทำการเชื่อมจนมาถึงจุดสุดท้ายของจุดตัดก่อนค่ะ จากนั้นก็ให้ถักโซ่หนึ่งเพื่อข้ามตรงจุดตัดแล้วถึงค่อยทำการเชื่อมต่อค่ะแบบนี้นะคะเราก็ทำการเชื่อมต่อแผ่นจนได้งานออกมา2ชิ้นชิ้นละ6แผ่นแบบนี้นะคะขั้นต่อไปเราจะทำการเก็บขอบชิ้นงานให้เป็นเส้นตรงให้เรียบร้อยนะคะเพื่อที่ตอนขึ้นรูปทรงกระเป๋าจะได้ดูสวยงามค่ะให้เริ่มจากตำแหน่งหัวมุมค่ะทำเงื่อนล็อกใหม่ไว้ก่อนแล้วก็ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปตรงหัวมุม1ครั้งจากนั้นก็ทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1ครั้งไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เป็นรอยต่อค่ะให้มาหยุดที่2หลักสุดท้ายก่อนรอยต่อค่ะตรงจุดนี้ให้ทำ half double crochet 1ครั้งหลักถัดไปทำ double crochet โดยดึงไหมลอดห่วงมาแค่2ห่วงก่อนนะคะค่ะแล้วก็ทำ double crochet ลงไปในหลักถัดไปดึงไหมลอดห่วงมาอีกแค่2ห่วงจากนั้นถึงค่อยดึงไหมลอดห่วงมาทีเดียวแบบนี้ค่ะเป็นการรวบ double crochet 2หลักเข้าด้วยกันค่ะจุดต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะทำ double crochet 2หลักรวบเข้าหากันแบบนี้ค่ะแล้วถึงค่อยตามด้วย half double crochet อีก1ครั้ง
เราจะทำแบบนี้เฉพาะตรงจุดที่เป็นรอยต่อนะคะ จากนั้นถึงค่อยทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1 ครั้งตรงจุดที่เป็นแนวตรงธรรมดาค่ะ เราก็จะได้ขอบงานออกมาเรียบเสมอกันแบบนี้ค่ะ ส่วนตรงหัวมุมเราจะทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปในช่องว่าง2 ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วถึงค่อยทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1 ครั้งตรงส่วนที่เป็นแนวตรง เราก็จะเก็บงานในลักษณะเดียวกันแบบนี้ไปจนรอบเลยนะคะ พอมาครบรอบที่หัวมุมสุดท้ายก็ให้ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปอีก1 ครั้งเพราะเราขึ้นไว้แค่1 ครั้งก็จะได้ครบ2 หลักนะคะ จากนั้นก็ใช้เข็มเก็บงานตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็เก็บซ่อนปลายไหมค่ะ ให้เก็บขอบงานแบบนี้ให้เรียบร้อยทั้ง2 แผ่นค่ะ ขั้นต่อไปเรามาทำก้นกระเป๋ากันค่ะ ให้เริ่มจากการนับจำนวนหลักที่ขอบด้านล่างของชิ้นงานของเราว่าได้จำนวนทั้งหมดกี่หลักนะคะ แล้วก็จำไว้ค่ะ ต่อไปให้ขึ้นโซ่จำนวนเท่ากับจำนวนหลักที่เรานับไว้ แม่นกขอเปลี่ยนมาใช้เข็ม4 มิลในการขึ้นโซ่นะคะ เพราะว่าการทำงานในแถวถัดไปจะได้แทงเข็มได้ง่ายและงานออกมาจะไม่บิดโค้งค่ะ เมื่อครบแล้วก็ให้ถักโซ่เพิ่มอีก1 เปลี่ยนเข็มกลับมาเป็นตัว3 มิลเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นให้พลิกโซ่กลับหลังแทงเข็มลงไปตรงห่วงตรงกลางด้านหลังของโซ่แบบนี้นะคะ ให้ทำเลื่อนห่วงค่ะทำเลื่อนห่วงไปเรื่อยๆค่ะไปจนสุดโซ่เลยค่ะ เมื่อสุดปลายโซ่แล้วก็ให้ขึ้นโซ่1ในระหว่างนี้ก็เก็บปลายไหมไปได้เลยนะคะพลิกงานกลับคราวนี้ให้ทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1 ครั้งโดยการแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านหลังของงานแบบนี้ค่ะแทงเข็มไปที่ห่วงด้านหลังนะคะซิงเกิลโครเชต์หลักละ1 ครั้งทำไปจนสุดเลยค่ะ เมื่อสุดแถวแล้วให้ขึ้นโซ่1พลิกงานกลับแถวต่อไปให้แทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านหลังของแถวบนและแถวล่างพร้อมกันแบบนี้ค่ะทำเป็นซิงเกิลโครเชต์ขึ้นมาค่ะทำเหมือนเดิมนะคะแทงเข้าไปที่ห่วงด้านหลังของแถวบนและล่างทำซิงเกิลโครเชต์ทำแบบนี้หลักละ1 ครั้งไปจนตลอดแถวเลยค่ะ พอสุดแถวแล้วก็ขึ้นโซ่1พลิกงานกลับทำเหมือนเดิมเลยค่ะซิงเกิลโครเชต์เข้าไปที่ห่วงด้านหลังของแถวบนและล่างให้ทำแบบนี้พลิกกลับไปมาเรื่อยๆนะคะจนได้ความสูงของงานที่ประมาณ12 เซนค่ะแม่นกได้ความสูงออกมาที่12 เซนแล้วนะคะลายถักแบบนี้เราจะได้งานออกมาค่อนข้างหนาและแน่นเหมาะใช้กับกระเป๋าขนาดใหญ่เพื่อใช้ในการรับน้ำหนักค่ะ จากนั้นเรามาจบแถวสุดท้ายของก้นกระเป๋ากันค่ะ ขึ้นโซ่1พลิกงานกลับแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านหลังของแถวบนและล่างเหมือนเดิมค่ะ แต่ให้ทำเป็นเลื่อนห่วงแทนนะคะ
ค่ะแบบนี้ค่ะทำเลื่อนห่วงแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดแถวเลยค่ะเมื่อครบแถวแล้วก็ให้พลิกเอาด้านที่เราจะโชว์ออกนะคะคราวนี้เราจะเอาแผ่นก้นกระเป๋าเนี่ยไปเชื่อมต่อกับตัวกระเป๋าของเราค่ะแบบนี้นะคะเราก็จะทำการเชื่อมต่อด้วยวิธีเดิมค่ะก็คือเอาหัวมุมชนกับตรงหัวมุมของแผ่นตัวกระเป๋าค่ะแทงเข็มเข้าไปเฉพาะที่ห่วงด้านหลังกับห่วงที่ติดกันของอีกชิ้นงานหนึ่งนะคะเล็งตำแหน่งให้ตรงกันนะคะนี่ค่ะแล้วก็ทำเลื่อนห่วงในการทำงานชิ้นนี้เนี่ยการเชื่อมต่อแผ่นเราจะใช้วิธีเดียวกันตลอดเลยนะคะทำแบบนี้ไปจนสุดเลยค่ะ เมื่อทำด้านหนึ่งเสร็จแล้วเราก็มาทำอีกด้านหนึ่งด้วยวิธีเดียวกันค่ะเมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้งานออกมาแบบนี้นะคะต่อไปเรามาทำแผ่นด้านข้างกันค่ะให้เริ่มจากขอบด้านข้างของฐานกระเป๋าตรงนี้นะคะเริ่มจากการทำเงื่อนล็อกใหม่เข้าไปก่อนนะคะค่ะจากนั้นหลักแรกให้ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปค่ะแล้วตามด้วยโซ่หนึ่งอันนี้นับเป็นหลักแรกนะคะ หน้าตาจะออกมาใกล้เคียงกับดับเบิลโครเชต์มากกว่าการขึ้นโซ่ธรรมดานะคะหลักถัดไปก็ทำดับเบิลโครเชต์อีกหนึ่งครั้งค่ะแล้วตามด้วยโซ่หนึ่งค่ะแพทเทิร์นในแถวนี้ก็คือทำดับเบิลโครเชต์สองครั้งหลักละหนึ่งครั้งนะคะแล้วตามด้วยโซ่หนึ่งค่ะอันนี้คือเซตหนึ่งนะคะดับเบิลโครเชต์สองครั้งบวกด้วยโซ่หนึ่ง ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนสุดขอบอีกด้านหนึ่งเลยนะคะเมื่อครบแถวแล้วก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะแม่นกได้ดับเบิลโครเชต์ออกมาทั้งหมด9คู่ด้วยกันค่ะแถวถัดไปขึ้นโซ่หนึ่งพลิกงานกลับแถวนี้ให้ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปหลักละหนึ่งครั้งไปจนตลอดแถวเลยค่ะตรงจุดที่เป็นโซ่หนึ่งเราก็แทงเข็มลงไปในช่องว่างได้เลยนะคะ
เมื่อครบแถวแล้วก็พลิกงานกลับหลักแรกให้ทำซิงเกิลโครเชต์บวกโซ่1นับเป็นดับเบิลโครเชต์หลักแรกแทนการขึ้นโซ่ค่ะแล้วก็ทำดับเบิลโครเชต์เป็นหลักที่2ตามด้วยโซ่1จากนั้นให้ข้าม1หลักแล้วก็ทำดับเบิลโครเชต์2ครั้งหลักละ1ครั้งตามด้วยโซ่1ค่ะข้าม1หลักดับเบิลโครเชต์2ครั้งตามด้วยโซ่1ทำซ้ำแบบนี้ไปจนสุดแถวเลยค่ะเมื่อครบแถวแล้วก็ขึ้นโซ่1พลิกงานกลับเราจะทำซ้ำเหมือนกับแถวที่2กับแถวที่3สลับกันไปจนได้ความสูงของงานเท่ากับแผ่นด้านข้างของตัวกระเป๋านะคะลองเช็คดูนะคะให้ความสูงของงานออกมาเท่ากับความสูงของอีกชิ้นงานหนึ่งแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ตัดไหมได้เลยค่ะแล้วก็เชื่อมต่อแผ่นด้านข้างเข้ากับตัวกระเป๋าด้วยวิธีเดิมค่ะแบบนี้ค่ะ ค่ะรอยต่อก็จะออกมาแบบนี้ค่ะก็ทำต่อไปทีละหลักจนสุดตรงขอบนี้เลยนะคะทำแบบเดียวกันทั้ง2ด้านเราก็จะได้งานออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะคราวนี้เรามาเตรียมแผ่นกระดุมแม่เหล็กกันค่ะเริ่มด้วยการขึ้นโซ่5โซ่พลิกโซ่กลับหลังแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงตรงกลางด้านหลังโซ่ตำแหน่งที่2ทำซิงเกิลโครเชต์กลับไปทั้งหมด4หลักค่ะ
พอครบแล้วก็ขึ้นโซ่1พลิกงานกลับในระหว่างนี้ก็เก็บไปใหม่ได้เลยนะคะทำซิงเกิลโครเชต์ย้อนกลับไปอีก3หลักในหลักที่4กับ5ให้ทำ increase ก็คือการเพิ่มหลักด้วยการทำซิงเกิลโครเชต์2ครั้งลงไปในหลักเดียวกันแบบนี้ค่ะจากนั้นเราก็จะอ้อมมาที่อีกฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็ให้ทำซิงเกิลโครเชต์ต่อไปอีก3ครั้งหลักละ1ครั้งพอครบแล้วก็ขึ้นโซ่1พลิกกลับทำซิงเกิลโครเชต์ย้อนกลับไปอีก3ครั้งตำแหน่งถัดไปให้ทำซิงเกิลโครเชต์สลับกับ increase ทั้งหมด2เซตค่ะพอครบแล้วก็ทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1ครั้งต่อไปอีก3หลักค่ะจบแล้วก็ขึ้นโซ่พลิกงานกลับย้อนกลับไปด้วยซิงเกิลโครเชต์3หลักหลักถัดไปให้ทำซิงเกิลโครเชต์1ครั้งตามด้วย increase อีก1ครั้งแล้วก็ซิงเกิลโครเชต์อีก1ครั้งนับเป็น1เซตนะคะทำทั้งหมด2เซตค่ะแล้วก็จบด้วยซิงเกิลโครเชต์อีก3ครั้งเราจะได้งานออกมาแบบนี้นะคะจากนั้นให้เก็บขอบตรงฐานด้านล่างตรงหัวมุมให้ขึ้นโซ่1แล้วก็ทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1ครั้งไปจนสุดขอบเลยค่ะพอมาถึงตรงหัวมุมอีกฝั่งก็ถักโซ่1แล้วก็ทำการเลื่อนห่วงจบรอบได้เลยค่ะให้ทำแบบนี้ขึ้นมาอีก1ชิ้นจากนั้นก็นำกระดุมแม่เหล็กมายึดติดเข้าไปได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเรามาทำซับในกันค่ะให้วัดความกว้างของตัวกระเป๋าของแม่นกได้ออกมา39เซนแล้วก็วัดความยาวจากด้านหนึ่งอ้อมมาจนถึงอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะคะได้ออกมาที่67เซนค่ะแล้วก็ด้านข้างวัดความกว้างได้ที่ประมาณ15เซนแล้วก็ความยาวได้26เซนแล้วก็ตัดผ้าตามขนาดที่เราวัดนำไปเย็บขึ้นรูปได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะก่อนจะติดซับในก็ให้ติดหมุดรองก้นกระเป๋าให้เรียบร้อยก่อนนะคะแม่นกใช้ทั้งหมด6ตัวเพราะว่าก้นกระเป๋าของเราค่อนข้างยาวค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นก็นำซับในมาเย็บติดได้เลยค่ะให้ใช้เข็มสอยตรงปากกระเป๋าไปจนรอบเลยค่ะค่อยๆสอยไปแบบนี้นะคะให้ติดต่ำกว่าแถวบนสุดนะคะเราจะได้สามารถถักต่อได้ค่ะประมาณแบบนี้ค่ะ
พอเสร็จแล้วก็จะออกมาเนียนดูเรียบร้อยเลยค่ะต่อไปให้มาร์คตำแหน่งกึ่งกลางของปากกระเป๋าไว้แบบนี้นะคะเราจะทำการยึดติดแผ่นกระดุมเข้าไปค่ะเรามาถักกันต่อค่ะแนะให้เริ่มที่ตรงจุดด้านข้างจะได้มองไม่เห็นรอยต่อนะคะให้ทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1 ครั้งไปจนถึงจุดที่เรามาร์คไว้ตรงกลางนะคะให้เอาแผ่นกระดุมยึดติดเข้าไปกะให้อยู่กึ่งกลางของรอยมาร์กนะคะจากนั้นก็ให้ถักซิงเกิลโครเชต์ทับลงไปแบบนี้เลยค่ะตรงจุดนี้พยายามดึงไหมให้แน่นนิดนึงนะคะเราก็ถักซิงเกิลโครเชต์ต่อไปจนรอบเลยค่ะแล้วก็นำแผ่นกระดุมอีกแผ่นหนึ่งมายึดติดตรงฝั่งนี้ด้วยนะคะด้วยวิธีเดียวกันค่ะพอครบรอบแล้วก็เลื่อนห่วงจบรอบขึ้นโซ่1แล้วให้ทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1 ครั้งต่อไปอีก1 รอบค่ะพอครบแล้วก็ล่องไหมไว้ก่อนค่ะคราวนี้ให้เรามามาร์กตำแหน่งตรงจุดกึ่งกลางที่เราจะทำหูหิ้วกะตำแหน่งดูให้สวยงามค่ะแล้วเราก็มาถักต่อด้วยซิงเกิลโครเชต์ไปจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้ค่ะถักซิงเกิลโครเชต์หลักสุดท้ายตรงจุดที่เราเอามาร์กออกจากนั้นให้ถักโซ่ทั้งหมด30 โซ่ค่ะพอครบแล้วเราก็นำมาร์กอีกฝั่งหนึ่งออกแล้วก็ถักซิงเกิลโครเชต์ลงไปตรงตำแหน่งที่เราเพิ่งเอามาร์กออกแบบนี้นะคะเราก็ได้ตำแหน่งที่จะทำหูหิ้วแล้วนะคะแล้วก็ทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1 ครั้งต่อไปไปจนถึงรอยมาร์กอีกฝั่งหนึ่งก็ให้ทำแบบเดียวกันค่ะก็จะได้หูหิ้วขึ้นมา2 หูทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะทำจนครบรอบเลยค่ะพอครบแล้วก็เลื่อนห่วงจบรอบถัดไปเราก็ยังคงทำซิงเกิลโครเชต์ทำไปจนถึงตรงจุดที่เราทำโซ่ไว้ค่ะพอมาถึงตรงตำแหน่งโซ่ก็ให้ถักซิงเกิลโครเชต์ลงไปบนโซ่แบบนี้ได้เลยค่ะ
ทำแบบนี้ไปจนรอบจนเราได้ซิงเกิลโครเชต์บนโซ่ทั้งหมด3แถวด้วยกันแบบนี้นะคะจากนั้นก็ตัดไหมเก็บงานให้เรียบร้อยได้เลยค่ะต่อไปเราจะทำปอกหุ้มหูหิ้วกันค่ะขึ้นโซ่ทั้งหมด24โซ่เมื่อครบแล้วให้พลิกโซ่กลับหลังทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปที่ห่วงตรงกลางด้านหลังโซ่แบบนี้ค่ะเราจะทำซิงเกิลโครเชต์พลิกกลับไปมาจนได้ทั้งหมด10แถวนะคะเสร็จแล้วทิ้งปลายไหมให้ยาวเพื่อนำไปเย็บต่อได้ค่ะทำขึ้นมา2แผ่นนะคะจากนั้นก็นำมาหุ้มตรงหูหิ้วแบบนี้ค่ะแล้วก็ใช้เข็มเย็บให้ติดกันแบบนี้ค่ะต่อไปเรามาทำที่คล้องสายสะพายไหล่แบบนี้กันค่ะพับขอบข้างเข้าไปแบบนี้และมาร์กตำแหน่ง2ตำแหน่งไว้แบบนี้ค่ะให้เริ่มตรงหลักก่อนหน้ารอยมาร์ก1หลักแบบนี้ค่ะเอามาร์กออกให้ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปตรงตำแหน่งที่เราเริ่มต้นนี้นะคะหลักแรกทำทั้งหมด3หลักแล้วก็ทำพลิกกลับไปมาจนได้จำนวนแถวทั้งหมด11แถวค่ะพอครบแล้วก็ให้ทิ้งปลายไหมให้ยาวเพียงพอที่เราจะนำไปเย็บต่อได้นะคะให้ทำแบบเดียวกันที่รอยมาร์กอีกจุดหนึ่งค่ะก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะจากนั้นก็นำมาร้อยเข้ากับห่วงไม้ที่เราเตรียมไว้เย็บติดให้แน่นได้เลยค่ะเราก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะขั้นตอนสุดท้ายเรามาทำสายสะพายไหล่กันค่ะตรงจุดเริ่มต้นนี้ให้ทิ้งปลายไหมให้ยาวนิดนึงนะคะจะได้นำไปใช้เย็บต่อได้ค่ะใช้เข็ม 3.5 มิลถักโซ่ทั้งหมด125โซ่ค่ะพอครบแล้วก็เปลี่ยนกลับมาที่เข็ม3มิลเหมือนเดิมให้ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปตรงห่วงตรงกลางด้านหลังของโซ่แบบนี้นะคะหลักละ1ครั้งไปจนสุดโซ่เลยค่ะพอ
อครบแล้วแม่นกตัดไหมเลยเพราะจะเปลี่ยนเป็นไหมอีกสีหนึ่งแล้วก็กลับมาเริ่มต้นที่ตรงจุดเดิมเพราะว่าอยากให้ลายออกมาดูเหมือนกันทุกแถวค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เปลี่ยนสีไหมอยากจะถักพลิกกลับไปมาก็ได้นะคะเราจะทำซิงเกิลโครเชต์แบบนี้ทั้งหมด6แถวด้วยกันค่ะเพื่อนๆอยากจะสลับลวดลายยังไงก็จัดได้ตามใจชอบเลยนะคะแม่นกทำสลับสีแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำมาร้อยเข้ากับห่วงที่เราเตรียมเอาไว้แบบนี้นะคะทั้งสองด้านค่ะแล้วก็ใช้เข็มเย็บติดตรงปลายได้เลยค่ะแค่นี้กระเป๋าเราก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ